ส่วนทางด้านของปิดท้ายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะมีการล้มเสาสัญญาณชายแดนนะคะที่บริเวณของจังหวัดสระแก้วก็มีการร่วมมือกับกสทช.นะคะในการตัดการสื่อสารแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ด้วยค่ะอย่างที่บอกไปว่าทุกวันนี้นะคะรัฐบาลดำเนินการโดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลประกาศยกเป็นวาระแห่งชาติเลยค่ะใช่แล้วครับนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับในการปราบเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อาชญากรรมออนไลน์แก๊งมิจฉาชีพต่างๆที่เรียกว่าแอบอ้างแล้วก็ฉวยโอกาสสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนโยบายหลักของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลครับต้องปราบเรื่องนี้ให้หมดไปจากประเทศไทยนั่นเองครับ